ในประวัติศาสตร์จีนแต่ละราชวงศ์เป็นที่รู้จักในด้านต่างๆแตกต่างกันออกไปทั้งการปกครองและวัฒนธรรมเช่นราชวงศ์ฉินที่มีฉินซีฮ่องเต้ปฐมกษัตริย์ผู้ริเริ่มการก่อสร้างกำแพงเมืองราชวงศ์ฮั่นยุคทองแห่งการค้าบนเส้นทางสายไหมราชวงศ์ถังที่มีพระนางบูเช็คเทียนฮ่องเต้หญิงคนแรกขึ้นปกครองก่อนจะมาถึงราชวงศ์หมิงที่ริเริ่มการก่อสร้างวังต้องห้ามและราชวงศ์สุดท้ายของประเทศจีนคือราชวงศ์ชิงอันเป็นจุดสิ้นสุดระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่มีมายาวนานหลายพันปีคลิปนี้อับดุลไททูบได้นำเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาแห่งราชวงศ์ชิงราชวงศ์สุดท้ายแห่งประวัติศาสตร์จีนอันเต็มไปด้วยความซับซ้อนแต่ทว่าเป็นที่จดจำเสมอมาในหน้าประวัติศาสตร์โลกไปติดตามกันครับ1. กบฏชาวนาราชวงศ์หมิงสู่เช้าวันใหม่แห่งราชวงศ์ชิงการก่อกบฏและการปฏิวัติในหน้าประวัติศาสตร์ของจีนมีมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นเพื่อต่อสู้ทางชนชั้นในรูปแบบที่ต่างกันออกไปแต่แรงจูงใจหลักมักเกิดขึ้นเพราะความผิดปกติทางสังคมในรูปแบบต่างๆการก่อกบฏโดยชาวบ้านที่มีชื่อเสียงและเป็นที่จดจำมากที่สุดในแง่ของการถูกกดขี่จากชนชั้นสูงจนนำไปสู่การเคลื่อนไหวที่ไม่ธรรมดาของชาวนารู้จักกันในชื่อกบฏชาวนาชาวนาหรือเกษตรกรถูกมองว่าเป็นคนต้อยต่ำมักถูกเอาเปรียบทั้งในด้านผลผลิตทางการเกษตรที่ดินสำหรับอยู่อาศัยและการทำมาหากินกลุ่มกบฏของหลี่จื้อเฉิงเป็นกลุ่มที่เคลื่อนไหวเพื่อต่อสู้กับความอายุติธรรมเป็นกองกำลังที่ฮึกเหิมได้รับการสนับสนุนจากชาวบ้านเพิ่มขึ้นทีละน้อยจนกลายเป็นหลายหมื่นคนรวมทั้งนักประวัติศาสตร์เชื่อว่ามีปัญญาชนคอยช่วยเหลืออยู่ลับๆจึงทำให้กองทัพชาวนาชาวไร่เต็มไปด้วยความกล้าหาญขวัญกำลังใจและยุทธศาสตร์ในการต่อสู้กลุ่มกบฏของหลี่จื้อเฉิงใช้เวลา3 เดือนก็สามารถปิดล้อมเมืองปักกิ่งได้สำเร็จขณะนั้นจักรพรรดิแห่งจีนเห็นว่าราชวงศ์หมิงสิ้นไร้ไม้ตรอกแล้วจึงได้จบชีวิตตัวเองลงทำให้พระองค์เป็นจักรพรรดิองค์สุดท้ายของราชวงศ์หมิงแต่ทว่ากลุ่มกบฏชาวนาของหลี่จื้อเฉิงที่สามารถยึดปักกิ่งได้สำเร็จกลับถูกโจมตีโดยกองทัพชาวแมนจูที่ได้รับการช่วยเหลือจากแม่ทัพของราชวงศ์หมิงซึ่งลักลอบเปิดประตูเมืองให้เข้าเมืองมาทำร้ายกบฏชาวนาทำให้ชาวแมนจูได้รับชัยชนะและเป็นฝ่ายก่อตั้งราชวงศ์ใหม่ขึ้นมาคือราชวงศ์ชิงโดยมีพระเจ้าชิงไทจูเป็นปฐมจักรพรรดิและถือเป็นจุดจบโดยสมบูรณ์ของราชวงศ์หมิงที่ปกครองมานาน276 ปี 2. ใครไม่ไว้ผมทรงแมนจูโทษคือตายสถานเดียวชาวแมนจูแห่งราชวงศ์ชิงเดินทัพจากตะวันออกเฉียงเหนือมายังภาคกลางของจีนซึ่งเป็นถิ่นฐานของชาวฮั่นทำให้วัฒนธรรมหลายอย่างของชาวฮั่นถูกชาวแมนจูกลืนกินอย่างเข้มงวดในสมัยจักรพรรดิซุนจื้อจักรพรรดิองค์ที่2แห่งราชวงศ์ชิงได้ออกพระราชกฤษฎีกาเกี่ยวกับทรงผมโดยกำหนดให้ผู้ชายในจีนต้องทำผมทรงแมนจูที่ต้องโกนผมด้านหน้าจนเกลี้ยงปล่อยให้หน้าผากเปลือยเปล่าและไว้ผมด้านหลังให้ยาวต่อลงมาจากหูไว้สำหรับถักเปียซึ่งถือว่าเป็นทรงผมอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวแมนจูตั้งแต่อดีตสำหรับชายชาวฮั่นแล้วการถูกบังคับเปลี่ยนแปลงในด้านวัฒนธรรมเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ถ้าหากไม่ปฏิบัติตามก็จะถูกตราหน้าว่าไม่ภักดีและต่อต้านต่อราชวงศ์ชิงมีโทษถึงขั้นประหารชีวิตซึ่งมีชาวฮั่นที่ไม่ยอมจำนนหลายคนถูกประหารชีวิตไปเพราะเหตุนี้แม้ทรงผมแมนจูจะทำให้ดูเผินๆเหมือนกับว่าชาวจีนทุกคนดูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแต่ถ้าว่ามีชาวฮั่นที่ไว้ทรงผมทรงแมนจูหลายคนถูกกดขี่ไม่ได้มีความเข้าใจหรือผูกพันกับวัฒนธรรมที่ชาวแมนจูนำมาเผยแพร่แกมบังคับอย่างรุนแรงให้เข้าร่วมในท้ายที่สุดทรงผมแมนจูก็แพร่หลายไปทั่วประเทศทั้งยังเป็นภาพจำของราชวงศ์ชิงไปตลอดกาลจนกระทั่งปลายศตวรรษที่19เกิดเหตุการณ์นักกีฬากระโดดสูงชาวจีนที่ต้องพลาดรางวัลในการแข่งขันระดับนานาชาติเพราะหางเปียเป็นอุปสรรคไปเกี่ยวเข้ากับบาร์บอกระดับความสูงล้มลงทำให้เริ่มมีการมองว่าการมีหางเปียเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวจีนเสียเปรียบและนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดกระแสที่ผู้รักชาติมองว่าผมทรงแมนจูเป็นสัญลักษณ์แห่งการกดขี่ผิดหลักมนุษยธรรมเป็นอุปสรรคในการพัฒนาชาติเช่นกันทำให้วัฒนธรรมทรงผมแมนจูค่อยๆลดความเข้มงวดลงก่อนจะจางหายไปเมื่อยุคสมัยใหม่ของจีนมาถึง 3. ยุครุ่งเรืองแห่งราชวงศ์ชิงแม้ว่าในช่วงที่ราชวงศ์ชิงขึ้นมามีอำนาจจีนนับเป็นจักรวรรดิที่เต็มไปด้วยชนชาติที่แตกต่างกันรวมเข้าไว้ด้วยกันแต่ทว่าราชวงศ์ชิงก็สามารถปกครองประเทศจีนได้เป็นอย่างดี
ในช่วงเริ่มต้นสถานการณ์เต็มไปด้วยความขัดแย้งกันเองของผู้คนในอาณาจักรตลอดจนการไร้ความสามารถของผู้ปกครองทำให้ประชาชนจีนต้องทนทุกข์ทรมานแสนสาหัสจนกระทั่งในสมัยของจักรพรรดิคังซีต่อเนื่องมาถึงจักรพรรดิหยงเจิ้งและจักรพรรดิเฉียนหลงนับเป็นจักรพรรดิ3 พระองค์ที่มองเห็นอนาคตของจีนไปในทิศทางเดียวกันสร้างความเป็นปึกแผ่นความมั่นคงและเจริญรุ่งเรืองของแผ่นดินจีนต่อเนื่องเป็นระยะเวลา130 ปีในสมัยจักรพรรดิเฉียนหลงจักรพรรดิองค์ที่ 6คือความรุ่งเรืองสูงสุดของราชวงศ์ชิงส่วนหนึ่งมาจากการวางรากฐานต่างๆทั้งการคลังการจัดการอำนาจขจัดการช่อราชบังหลวงและที่สำคัญคือการเข้าใจประชาชนทรงมีพระวิริยะอุตสาหะเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เหล่าขุนนางทั้งยังให้ความสำคัญกับงานด้านศิลปะวิทยาการต่างๆไม่น้อยไปกว่าพระราชกรณียกิจอื่นซึ่งเป็นผลให้เป็นยุคสมัยที่มีทั้งความรุ่งเรืองมั่นคงและสงบสุขจักรพรรดิเฉียนหลงยังเป็นจักรพรรดิองค์แรกในประวัติศาสตร์ที่สละราชบัลลังก์ให้แก่รัชทายาทเพื่อแสดงความกตัญญูไม่ต้องการเสวยบัลลังก์นานเกินกว่าจักรพรรดิคังซีผู้เป็นปู่ 4. ซูสีไทเฮาผู้ปกครองจีนหลังม่านไม้ไผ่มานานกว่า40 ปีหลังจากการสิ้นพระชนม์ของจักรพรรดิเสียนเฟิงจักรพรรดิองค์ที่ 9 แห่งราชวงศ์ชิงทำให้โอรสของพระองค์คือจักรพรรดิถงจื้อเป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์ต่อด้วยอายุเพียง4 พรรษาทำให้พระราชมารดาเข้ามามีบทบาททางการเมืองพร้อมทั้งได้เลื่อนฐานันดรศักดิ์เป็นฮองไทเฮาที่เรารู้จักกันในชื่อซูสีไทเฮาตามธรรมเนียมปฏิบัติซูสีไทเฮาไม่สามารถแสดงออกถึงอำนาจได้อย่างโจ่งแจ้งจึงทรงควบคุมสั่งการและบริหารงานราชการต่างๆอยู่เบื้องหลังโดยมีจักรพรรดิถงจื้อในวัยเยาว์นั่งบนบัลลังก์เบื้องหน้าแต่แล้วไม่นานจักรพรรดิถงจื้อก็สิ้นพระชนม์ในวัยเพียง18 พรรษาโดยปราศจากรัชทายาทซูสีไทเฮาต้องการให้พระภาคินัยหรือหลานชายจากตระกูลเดิมของตนขึ้นมาเป็นจักรพรรดิองค์ใหม่แต่นั่นผิดธรรมเนียมของราชวงศ์ชิงในการสืบราชสมบัติจากพระบิดาสู่โอรสทำให้ซูสีไทเฮาต้องรับพระญาติมาเป็นบุตรบุญธรรมเพื่อให้สามารถเสวยบัลลังก์ได้แบบไม่มีข้อกังขาซึ่งเป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความยึดติดกับอำนาจของพระนางอย่างไรก็ตามจักรพรรดิกวางซี่จักรพรรดิองค์ใหม่ทรงปรีชาสามารถและเต็มไปด้วยวิสัยทัศน์ในการปกครองแผ่นดินจีนด้วยการนำแนวคิดของฝั่งตะวันตกมาปรับใช้บริหารประเทศเป็นเหตุให้ซูสีไทเฮาหวาดระแวงว่าความสามารถขององค์จักรพรรดิจะทรงพลังมากจนเกินไปจนเมื่อภูมิภาคที่อยู่ภายใต้การปกครองของจีนในเวียดนามพ่ายแพ้ให้แก่การรุกรานของฝรั่งเศสพระนางซูสีไทเฮาจึงสบโอกาสก่อรัฐประหารด้วยเหตุผลว่าจักรพรรดิกวางซี่ไม่มีความสามารถมากพอในการรับมือสถานการณ์ของบ้านเมืองที่ระสำระสายจับองค์จักรพรรดิคุมขังเอาไว้และเป็นอีกครั้งที่ซูสีไทเฮาเข้ามากำหนดทิศทางของราชวงศ์ชิงและแผ่นดินจีนได้อย่างเต็มที่นักประวัติศาสตร์มองว่าการยึดอำนาจครั้งนี้ของซูสีไทเฮาได้ทำลายโอกาสสุดท้ายในการเปลี่ยนแปลงประเทศจีนให้มีประสิทธิภาพและความสันติอีกทั้งยังเป็นการเร่งให้การล่มสลายของราชวงศ์จีนเข้ามาถึงเร็วขึ้นกว่าเดิมตั้งแต่ปี 1900 ซูสีไทเฮาพยายามอย่างหนักในการกอบกู้จีนโดยการปฏิรูปนโยบายใหม่ทั้งการศึกษาการบริหารการปกครองระบอบกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญและอีกหลายอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเช่นอนุญาตให้แต่งงานกันได้ระหว่างชาวฮั่นและชาวแมนจูและยกเลิกธรรมเนียมการมัดเท้าจนกระทั่งจักรพรรดิกวางซี่สิ้นพระชนม์เมื่อพระชนมายุ37 พรรษาซูสีไทเฮาจึงได้เลือกจักรพรรดิองค์ใหม่ที่เป็นหลานชายของพระนางเองขึ้นครองราชย์ด้วยพระชนมายุเพียง2 พรรษา10 เดือนนามว่าผู่อีหรือปูยีและในวันถัดมาซูสีไทเฮาก็สิ้นพระชนม์ปิดตำนานผู้ปกครองแผ่นดินจีนกว่า47 ปีถือเป็นการปกครองของผู้มีอำนาจที่ไม่ยอมรับความเห็นต่างแม้กระทั่งการตัดสินใจครั้งสุดท้ายก่อนจากโลกนี้ไปก็ได้สร้างเส้นทางที่ทอดยาวไปยังจุดจบของราชวงศ์จีนในเวลาต่อมาอย่างไรก็ตามยังมีนักประวัติศาสตร์อีกกลุ่มหนึ่งแย้งว่าซูสีไทเฮาเป็นกำลังสำคัญในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของกองทัพทำให้จีนกลับมาผงาดอีกครั้งหลังจบสงครามฝิ่นครั้งที่ 2และยังเป็นผู้ที่วางรากฐานการเปลี่ยนแปลงที่ทันสมัยอย่างละเอียดลึกซึ้งและหากจะกล่าวว่าซูสีไทเฮาเป็นสาเหตุเพียงข้อเดียวที่นำไปสู่จุดจบของราชวงศ์ก็อาจจะเป็นการกล่าวอ้างที่เกินจริง 5. ปูยีจักรพรรดิพระองค์สุดท้ายผู้สละราชบัลลังก์เด็กน้อยผู่อีหรือจักรพรรดิปูยีถูกพรากจากมารดามาสู่การเลี้ยงดูจากแม่นมที่เป็นคนแปลกหน้าและรายล้อมด้วยคนรับใช้ที่ไม่กล้าแม้แต่จะสบตา
ซึ่งจากสภาพแวดล้อมดังกล่าวทำให้จักรพรรดิปูยีเป็นบุคคลที่น่าเห็นใจเนื่องจากไม่มีผู้ใดคอยสั่งสอนทักษะที่จำเป็นในการใช้ชีวิตในปี 1912 เกิดการปฏิวัติซินไห่จักรพรรดิปูยีถูกบังคับให้สละราชบัลลังก์ภายใต้เงื่อนไขว่าสามารถเรียกตัวเองว่าเป็นจักรพรรดิและยังอยู่ในราชวังต้องห้ามต่อไปได้รับการสนับสนุนเงินจากรัฐบาลแต่ทว่าไม่มีอำนาจในการบริหารแผ่นดินจากนั้นไม่นานจักรพรรดิปูยีพร้อมทั้งเชื้อพระวงศ์คนอื่นๆต้องออกจากพระราชวังต้องห้ามถูกขับไล่โดยขุนพลและกองกำลังที่มองว่าการดำรงอยู่ของราชวงศ์ชิงไม่เป็นธรรมต่อคนในประเทศต่อมาปูยีได้ทำข้อตกลงกับญี่ปุ่นโดยเต็มใจเป็นจักรพรรดิหุ่นเชิดของญี่ปุ่นในการปกครองดินแดนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนที่ญี่ปุ่นสามารถยึดครองได้ด้วยเห็นว่าปูยีเป็นชาวแมนจูน่าจะสร้างความเป็นปึกแผ่นได้แต่ในความเป็นจริงกลับสร้างความเสียหายแก่ชาวจีนเนื่องจากข้อตกลงหลายประการที่ญี่ปุ่นบังคับให้จักรพรรดิปูยียินยอมนั้นทำให้จีนเสียเปรียบเรื่องราวของปูยีและราชวงศ์ชิงดำเนินไปด้วยความยุ่งเหยิงชีวิตของปูยีเปลี่ยนแปลงอีกครั้งด้วยการไปอยู่ประเทศรัสเซียหลังญี่ปุ่นพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งนั่นทำให้ปูยีรอดพ้นจากการปลิดชีพจากจีนเนื่องจากขณะนั้นจีนมองว่าปูยีเป็นผู้ทรยศต่อแผ่นดินเหมาเจ๋อตุงผู้ก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนคือผู้ที่เสนอให้ปูยีกลับมาอยู่ประเทศจีนอย่างสามัญชนคนธรรมดาในคุกและถูกหว่านล้อมให้เขียนคำสารภาพผิดก่อนจะส่งปูยีกลับกรุงปักกิ่งบ้านเกิดในวัย 51 ปีด้วยจิตวิญญาณของคนธรรมดาซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของจักรพรรดิองค์สุดท้ายและเป็นฉากอวสานของระบอบจักรพรรดิอันยิ่งใหญ่ของจีนที่ปกครองประเทศมานานกว่า 2,000 ปี